สวัสดีค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะจะเลือกใช้สีหลักนะคะ1สีเป็นเชือกล่มเส้น2มิลนะคะส่วนตัวกระเป๋านะคะจะใช้ปลายเชือกล่มที่เรามีอยู่นะคะอันนี้ตัดเป็นเส้นสั้นๆนะคะแล้วก็นำมามัดรวมกันค่ะยายจ๋ามีแนะนำไว้ในคลิปสั้นนะคะเพื่อนๆลองไปดูเทคนิคได้นะคะไม่ยากค่ะเพื่อนๆมีก็นำมาตัดมัดรวมกันไว้เรื่อยๆนะคะพอได้ปริมาณแล้วเราก็มาเริ่มต้นถักได้ค่ะเข็มก็จะใช้5/0นะคะ เราเริ่มต้นนะคะจะใช้สีหลักทำตัวก้นกระเป๋ากับตัวขอบกระเป๋านะคะให้เริ่มที่สลิปน็อตค่ะเสร็จแล้วเราจะถักโซ่ไปที่ความยาวจำนวน20โซ่นะคะเมื่อได้20โซ่แล้วค่ะเราก็จะมาเริ่มต้นถักในแถวที่1กันค่ะสำหรับแพทเทิร์นนะคะยายจ๋าจะใส่ให้เป็นแถวไปเลยนะคะอันนี้แนะนำนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการลอกแพทเทิร์นนะคะก็สามารถลอกตามนี้ได้เลยนะคะเราแถวแรกเราก็จะถักลายซิงเกิลโครเชต์ไปนะคะย้อนกลับไปทั้งหมดอยู่ที่18หลักนะคะเมื่อมาได้18หลักแล้วนะคะก็จะเหลือหลักสุดท้ายนะคะเป็นหลักมุมเราจะถักลงไปในหลักนี้ทั้งหมดจำนวน3ครั้งนะคะเดี๋ยวจ๋าใส่ในวงเล็บให้แล้วก็3 SC นะคะก็คือซิงเกิลโครเชต์ลงไป3ครั้งในหลักเดียวกันนะคะก็คือหลักมุม เมื่อเราได้ครบแล้วนะคะ3หลักตรงนี้นะคะ3มุมหลักมุมนะคะ3หลักให้เพื่อนๆใส่มาร์กเกอร์ไว้ในหลักที่1ของมุมด้วยนะคะจะเป็นหลักแรกที่เราจะต้องเริ่มต้นในการถักขยายนะคะเสร็จแล้วก็ถักต่อค่ะแล้วก็ถักต่อไปทางเราก็ถักย้อนกลับไปนะคะลงไปอีกทั้งหมด17หลักค่ะ สำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะแพทเทิร์นจะค่อนข้างคล้ายกับคลิปที่ผ่านมานะคะเพียงแต่จะขยายขนาดเพิ่มขึ้นค่ะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะที่ยังไม่มีเชือกหลากสีตรงนี้นะคะปลายเชือกจะสามารถถักเป็นสีเดียวก็ได้นะคะใบก็จะใหญ่ขึ้นกว่าตัวคลิปที่แล้วนะคะเมื่อเราถักมาถึงตรงนี้นะคะ เป็นหลักแรกที่เราเริ่มต้นไว้1หลักแล้วนะคะถักไปแล้ว1ครั้งเราก็ถักเพิ่มไปค่ะเพื่อให้จบแถวนะคะเราเพิ่มไปอีก2ครั้งนะคะในหลักเดียวกันหลักเดียวกับที่เราเริ่มต้นนะคะเมื่อรวมกันแล้วนะคะก็จะเป็นหลักมุมที่มีจำนวนหลักทั้งหมด3หลักนะคะขยายจาก1กลายเป็น3นะคะแล้วก็สลิปสติ t ค่ะหรือเลื่อนห่วงจบแถวได้เลยนะคะ อันนี้นะคะจบแถวแรกแล้วนะคะเหมือนเดิมค่ะตรงมุมนะคะให้เพื่อนๆมาร์กไว้ที่หลักที่1นะคะของมุมเรามาต่อกันนะคะแถวที่2ค่ะในการขึ้นต้นนะคะให้เริ่มต้นที่1โซ่นะคะในทุกๆแถวเสร็จแล้วนะคะอันนี้จะเป็นหลักที่3ของมุมนะคะเราจะแถวนี้นะคะในหลักนี้เราเริ่มต้นถัก2ครั้งนะคะในหลักเดียวกัน แล้วเราถึงจะถักต่อนะคะหลักละ1ครั้งไปอีกทั้งหมดจำนวน17หลักค่ะเมื่อมาถึงหลักมุมนะคะตรงนี้ที่เราใส่มาร์กเกอร์ไว้ก็ปลดออกค่ะหลักมุมมี3หลักนะคะเราจะถักลงไปหลักละ2ครั้งค่ะขยายนะคะจากแถวที่1 3หลักแถวนี้ก็จะกลายเป็น6หลักนะคะใส่มาร์กเกอร์ในหลักแรกไว้นะคะอย่าลืมนะคะ เพื่อให้ง่ายนะคะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งไล่นับนะคะก็ถักไปค่ะให้ครบทั้งหมดนะคะ
เมื่อถักครบแล้วนะคะตรงนี้ก็จะมีทั้งหมดหลักมุมนะคะจาก3ก็จะกลายเป็น6หลักนะคะแล้วก็ถักต่อค่ะเราจะถักวนไปนะคะอีก17หลักค่ะเมื่อมาถึงที่เรามาร์กเกอร์ไว้นะคะตรงนี้จะจบแถวนะคะก็จะเหลืออีก2หลักถักลงไปหลักละ2ครั้งค่ะเมื่อครบแล้วนะคะก็สลิปสติชได้เลยค่ะเป็นการจบแถวนะคะสำหรับแถวที่2ค่ะลักษณะงานที่ได้นะคะเรามาต่อกันแถวที่3ค่ะขึ้น1โซ่นะคะดึงให้ตึงนะคะดึงให้เหล็กที่สุดนะคะเสร็จแล้วเริ่มต้นจะมี2หลักนะคะเราที่เป็นหลักมุมนะคะหลักที่1เราถัก1ครั้งค่ะหลักที่2นะคะเราถัก2ครั้งค่ะเดี๋ยวจะใส่เครื่องหมายไว้ให้นะคะในวงเล็บซิงเกิลโครเชต์แล้วก็คอมมาด้วย2 SC นะคะ2ซิงเกิลโครเชต์นะคะก็คือ1 2นะคะแล้วเมื่อครบชุดเขาแล้วก็ถักต่อนะคะ17หลักหลักละ1ครั้งค่ะไปจนถึงหลักมุมนะคะเมื่อมาถึงหลักมุมค่ะตรงนี้นะคะดึงมาร์กเกอร์ออกก่อนหลักมุมตรงนี้เรามีทั้งหมดก็คือ6หลักนะคะเราจะถัก3ชุดเนี่ยจะใส่ในแพทเทิร์นให้คูณ3ก็คือถัก3ชุดนะคะเราถักหลักแรกค่ะ1ครั้งใส่มาร์กเกอร์กลับไปค่ะแล้วก็หลักที่2นะคะถัก2ครั้งเราก็ถักสลับแบบนี้นะคะ1 2 1 2แล้วก็1 2นะคะถักให้ครบค่ะหลักมุมเมื่อครบแล้วนะคะหลักมุมนะคะเราก็ถักต่อได้เลยค่ะหลักละ1ครั้งเราก็ถักไปทั้งหมด17หลักค่ะเมื่อครบ17หลักก็ปลดนะคะหลักมุมที่เหลือค่ะเหลือ4หลักนะคะถักไปอีก2ชุดค่ะ1 2 1 2นะคะเสร็จแล้วก็สลิปสติชค่ะจบแถวที่3แล้วนะคะเรามาต่อกันแถวที่4ค่ะขึ้น1โซ่นะคะแพทเทิร์นแถวที่4นะคะชุดแรกนะคะจะถักหลักละ1ครั้งไป2หลักค่ะแล้วในหลักที่3นะคะสำหรับชุดแรกนะคะหลักที่3ตรงนี้เราจะถัก2ครั้งค่ะครบชุดแล้วนะคะก็ถักต่อหลักละ1ครั้งไปทั้งหมด17หลักค่ะเมื่อครบ17หลักแล้วก็มาถึงหลักมุมนะคะตรงนี้ทั้งหมด3ชุดนะคะชุดละ3หลักนะคะทั้งหมดมี9หลักนะคะเราถักหลักที่1เสร็จแล้วเราใส่มาร์กเกอร์กลับไปนะคะแล้วก็ถักหลักที่2อีก1ครั้งนะคะขยายตรงหลักที่3ค่ะถัก2ครั้งนะคะในหลักที่3แล้วก็ถักแบบนี้ไปนะคะอีก2ชุดค่ะก็คือ1 1 2แล้วก็1 1 2นะคะ
ถักให้ครบค่ะในหลักมุมเมื่อครบแล้วนะคะหลักมุมเราก็ถักต่อได้เลยค่ะหลักละ1ครั้งนะคะถักต่ออีก17หลักค่ะถักไปนะคะมาถึงหลักมุมที่เหลือค่ะเราจะเหลืออีก2ชุดนะคะเราถักชุดแรกนะคะใส่มาร์กเกอร์ไว้ค่ะชุดแรกก็คือ1นะคะหลักที่1หลักที่2ก็1ครั้งแล้วก็ไปถักหลักที่3นะคะ2ครั้งค่ะอันนี้เป็นการขยายแบบธรรมดาเลยนะคะเพื่อนๆสามารถปรับแพทเทิร์นได้จากตรงก้นกระเป๋านี้เลยนะคะถ้าต้องการใบเล็กนะคะก็ลดจำนวนแถวของก้นกระเป๋าถ้าต้องการใบใหญ่ขึ้นก็ขยายขนาดแถวของก้นกระเป๋าเท่านี้เองค่ะหลักมุมก็คือเพิ่มนะคะมุมละ3หลักนะคะหรือแถวละ6หลักนะคะในแต่ละแถวจะมีขนาดเพิ่มขึ้น6หลักนะคะนับรวมทั้งแถวนะคะเสร็จแล้วเรามาต่อกันนะคะลักษณะคือขยายตรงช่วงนะคะที่เป็นมุมนะคะจะขยายตัวที่เป็นซิงเกิลโครเชต์1จาก1แถวต่อไปก็2แถวต่อไปก็3นะคะอันนี้มาต่อกันแถวที่5ค่ะเดี๋ยวจะถักให้ดูอีก1แถวนะคะแถวที่5สำหรับชุดแรกนะคะจะต้องมีทั้งหมดอยู่ที่4หลักเราจะถักหลักละ1ครั้งไปที่จำนวน3หลักนะคะแล้วเราไปถักเพิ่มในหลักที่4ค่ะตรงนี้นะคะหลักละ1ครั้ง3หลักถ้าแถวต่อไปก็จะเป็น4หลักแบบนี้นะคะแล้วก็5หลัก6หลักแล้วไปขยายในหลักถัดไปที่จำนวน2ครั้งแค่นี้เองค่ะในการขยายก้นกระเป๋านะคะตรงนี้ที่เป็นหลักเดี่ยวๆตรงนี้นะคะจะขยายตรงนี้ไปอีกแถวละ1แถวละ1อย่างนี้นะคะเพื่อนๆไม่น่างงนะคะเสร็จแล้วเราก็ถักต่อตรงนี้นะคะตรงนี้จะเท่ากันหมดในทุกๆแถวนะคะก็คือ17หลักแล้วเราก็มาถักหลักมุมตามแพทเทิร์นตรงนี้นะคะยายจ๋าจะถักไปจนถึงแถวที่6นะคะเพื่อนๆดูแพทเทิร์นที่ยายจ๋าใส่ให้ได้เลยนะคะเมื่อเราเสร็จแล้วอยู่ที่6แถวนะคะเดี๋ยวยายจ๋าวัดให้ดูค่ะว่าถักแล้วความกว้างนะคะของก้นกระเป๋าใบนี้นะคะวัดเป็นหลักเซนนะคะจะได้ทั้งหมดอยู่ที่ยาว15เซนค่ะโดยประมาณนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นลายดับเบิลโครเชต์นะคะตอนนี้จะเป็นตัวขึ้นตัวกระเป๋าแล้วนะคะจะถักด้วยลายดับเบิลโครเชต์ค่ะวิธีขึ้นต้นนะคะให้ดึงไหมขึ้นมาประมาณ1เซนนะคะแล้วก็ถักลงไปอันนี้จะเป็นการขึ้นดับเบิลโครเชต์หลักแรกแทนการถัก3โซ่นะคะเสร็จแล้วก็ถักต่อได้เลยนะคะถักหลักถัดไปนะคะถักลายดับเบิลโครเชต์หลักละ1ครั้งเราจะถักแบบนี้นะคะวนไปจนจบแถวนะคะดับเบิลโครเชต์หลักละ1ครั้งนะคะเพื่อนๆถักต่อให้จบแถวได้เลยค่ะ เมื่อมาถึงหลักสุดท้ายนะคะตรงนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการจบแถวค่ะให้เราจบนะคะเพื่อนๆแทงไปที่บนโซ่1นะคะตรงนี้เราจะเลื่อนห่วงนะคะกับโซ่1ตรงนี้นะคะจบแถวค่ะตรงนี้ลักษณะก็จะทำให้เขาตั้งขึ้นมานะคะเป็นตัวกระเป๋าทีนี้ในแถวต่อไปค่ะ
เราจะทำให้กระเป๋าเขามีลักษณะของความย้วยนะคะ ในแถวที่2เราก็เลยจะเพิ่มจำนวนหลักนะคะ หลักที่1ถัก1ครั้งนะคะดับเบิลโครเชต์พอหลักที่2ค่ะเราจะเพิ่มนะคะ เราจะถักลงไปหลักละ2ครั้งนะคะ เราจะถักดับเบิลโครเชต์2ครั้งในหลักที่2ค่ะใน1ชุดนะคะ เราจะขยายนะคะใช้2หลักนะคะ หลักที่1ถัก1ครั้งค่ะพอหลักที่2นะคะเราถึงจะเพิ่มนะคะเราจะถักลงไป2ครั้งค่ะเราจะถักเป็นชุดแบบนี้นะคะเป็นคู่นะคะเราจะถักเป็น1หลักแรก1นะคะหลักที่2 1 2 1 2สลับกันไปแบบนี้จนจบแถวนะคะวนไปมาถึงช่วงสุดท้ายก็เหลือ2หลักพอดีนะคะสำหรับการขยายขนาดของก้นกระเป๋าเพื่อนๆไม่ต้องกังวลเรื่องของจำนวนหลักในลายนะคะเพราะว่ามันเป็นเลขคู่อยู่แล้วนะคะเราสามารถถักกี่แถวก็ได้นะคะก้นกระเป๋าเมื่อเราครบชุดแล้วนะคะตรงนี้จบแถวที่2ในส่วนของตัวกระเป๋านะคะลักษณะก็จะมีความย้วยนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะอันนี้ถูกแล้วนะคะเพราะว่าเราถักเพิ่มจำนวนหลักเรามาจบแถวกันค่ะเหมือนเดิมนะคะเราก็จบกับตัวโซ่1ตรงนี้นะคะเลื่อนห่วงจบแถวแถวต่อไปนะคะในแถวที่3ตรงนี้ย่าจ๋าจะเริ่มใช้ตัวปลายเชือกสีอื่นๆแล้วนะคะแต่จะเริ่มต้นด้วยสีเดิมก่อนนะคะไปสัก1ช่วงนะคะสำหรับแถวที่3เป็นต้นไปนะคะเราจะถักลงไปหลักละ1ครั้งตลอดทั้งแถวนะคะแล้วก็ในทุกๆแถวค่ะย่าจ๋าจะถักขึ้นไปทั้งหมดอยู่ที่17แถวนะคะสำหรับการแบ่งช่วงของการเปลี่ยนสีใหม่นะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆได้เลยนะคะย่าจ๋าไม่ได้ฟิกนะคะว่าจะต้องสีละกี่หลักนะคะเราถักสามารถเล่นลวดลายเล่นสีเล่นช่องของเราตามที่เราต้องการได้เลยนะคะแต่เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนสีใหม่กันค่ะตรงนี้นะคะปลายเชือกที่เรารวบรวมไว้เราก็มาตัดเป็นเส้นสั้นๆนะคะให้ความยาวยายจ๋าจะตัดอยู่ที่เส้นประมาณ1เมตรนะคะ1เมตร2เมตรก็แล้วแต่ค่ะอันนี้เพื่อนๆลองดูนะคะว่าต้องการช่วงยาวแค่ไหนนะคะก็ตัดตามนั้นได้เลยค่ะเดี๋ยวยายจ๋าจะดูมาสอนวิธีการเปลี่ยนสีใหม่ให้ดูนะคะเราก็หยิบสีที่เราต้องการใช้นะคะในช่วงถัดไปนะคะเราค้างอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเราค้างอยู่ตรงนี้เสร็จแล้วให้ใช้เข็มนะคะแทงย้อนกลับไปที่ห่วง2ห่วงแบบนี้นะคะแล้วให้เราเกี่ยวไหมสีใหม่มาเข้ามานะคะตรงนี้โดยที่สีเดิมเรายังค้างไว้ก่อนนะคะเสร็จแล้วเราก็ถักหลักถัดไปค่ะด้วยสีใหม่นะคะเก็บปลายไหมไปพร้อมกันเลยนะคะเราเก็บปลายไหมสีที่2ก่อนนะคะตรงนี้ถักไปก่อน1หลักนะคะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆก็ดึงปลายสีเก่าออกได้เลยค่ะดึงนี้นะคะเขาก็จะถูกล็อกอัตโนมัติอยู่แล้วนะคะไม่หลุดนะคะอันนี้เสร็จแล้วก็ตัดเดี๋ยวจะขอตัดนิดนึงนะคะก็พอประมาณแบบนี้เสร็จแล้วทีนี้ในหลักถัดไปนะคะหลักที่2เราจะรวบปลายไหมของทั้ง2สีเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะถักเก็บปลายไหมไปพร้อมกันเลยนะคะ2สีสำหรับตัวเชือกล่มนะคะอาจจะมี
ขนาดที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะคะบางเส้นอาจจะ 1.8 มิลบางเส้นอาจจะ 2 มิลนะคะแต่ต่างกันไม่เยอะค่ะแล้วก็ลักษณะของทรงกระเป๋าเราก็จะเป็นทรงย้วยๆเพราะฉะนั้นจะไม่ทำให้กระเป๋าเราดูไม่สวยนะคะมันสามารถกลมกลืนไปได้นะคะเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะถ้ามีตัวเชือกร่มที่ขนาดต่างกันเล็กน้อยนะคะนำมาถักรวมกันได้ค่ะเราก็ถักไปให้ได้ช่วงหนึ่งนะคะอันนี้เพื่อนๆต้องเล่นสีเอาเองเลยนะคะต้องการช่วงสั้นช่วงยาวแค่ไหนนะคะจำนวนหลักนะคะเดี๋ยวจะถักมาประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วมาต่อให้ดูอีก1สีนะคะเดี๋ยวจะต่อให้ดูใหม่นะคะตรงนี้เห็นไหมคะเราก็จะซ่อนปลายไหมไปในคราวเดียวกันเลยไม่ต้องเสียเวลาในการมาเก็บซ่อนที่หลังนะคะเหมือนเดิมค่ะเราแทงเข็มย้อนกลับไปแบบนี้นะคะใน2ห่วงแล้วเราก็จะเกี่ยวไหมสีใหม่ขึ้นมาแทนนะคะตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะถักหลักแรกนะคะด้วยการเก็บปลายไหมไปด้วยนะคะเราถักหลักแรกก่อนนะคะเมื่อเสร็จแล้วเราก็ไปดึงปลายไหมของสีเดิมออกแบบนี้นะคะแล้วเราก็รวบ2เส้นนะคะข้างหลังตรงนี้เพื่อทำการเก็บปลายไหมไปในการถักถัดไปได้เลยค่ะตรงนี้นะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลาไม่ต้องมานั่งเก็บปลายไหมทีหลังนะคะเพื่อนๆก็ถักไปแล้วก็เก็บปลายไหมไปทีเดียวเลยนะคะแบบนี้นะคะเก็บปลายไหมทั้ง2เส้นเลยนะคะทั้งสีเก่าและสีใหม่นะคะไม่ยากนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะวัสดุอาจจะไม่ใช่เชือกล่มก็ได้นะคะเพื่อนๆอาจถ้าเป็นมีเชือกฟอกเหลือเยอะนะคะปลายเชือกฟอกนะคะก็รวบรวมไว้นะคะอย่าไปทิ้งนะคะเสร็จแล้วนะคะตรงนี้เพื่อนๆก็ถักต่อได้เลยนะคะสลับสีตามชอบได้เลยนะคะถักวนไปนะคะจนจบแถวตรงนี้นะคะเราก็ถักไปแล้วแต่ช่วงเลยนะคะเพื่อนๆต้องการสีมีช่วงละกี่หลักก็ถักไปได้เลยแล้วเดี๋ยวมาดูตอนจบแถวนะคะตรงนี้ทีนี้จากขึ้นไว้ตรงนี้นะคะครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาจบด้วยสีเดิมตรงนี้นะคะเราก็เหมือนเดิมค่ะแทงลงไปใน2ห่วงนี้นะคะแล้วเอาสีที่เราเริ่มต้นไว้มาจบแถวนะคะเพื่อให้เขาเต็ม สำหรับตัวอุปกรณ์นะคะเชือกล่มนะคะเดี๋ยวยายจ๋าจะมีแนะนำร้านค้าไว้ให้นะคะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูร้านค้าเขาก่อนได้เลยนะคะถ้าชอบนะคะก็สามารถกดสั่งซื้อจากลิงก์ที่ยายจ๋าแนะนำให้ได้เลยนะคะมีทั้งตัวเชือกล่มไหมพรมเชือกฟอกนะคะรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆนะคะยายจ๋าจะพยายามหาร้านไว้ให้นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะเราก็จบแถวได้เลยตามปกติค่ะเลื่อนห่วงเราก็เลื่อนห่วงจบแถวนะคะกับหลักกับโซ่ที่1ตรงนี้เสร็จแล้วทีนี้เราก็ขึ้นแถวใหม่นะคะตรงนี้เราจะมาเปลี่ยนสีใหม่นะคะจบแถวแรกแล้วนะคะลักษณะช่วง3-4แถวแรกนะคะเขาจะยังย้วยอยู่นะคะจนไปถึงความสูงระดับ1แล้วกระเป๋าเขาถึงจะเริ่มเข้าทรงให้เห็นนะคะ ตรงนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะถ้าเราจะเปลี่ยนสีไหมใหม่นะคะเราก็แทงย้อนกลับไปค่ะแล้วเราก็เกี่ยวไหมสีที่เราจะเปลี่ยนขึ้นมาแทนที่นะคะ
เสร็จแล้วเราก็ดึงขึ้นไปประมาณเซนหนึ่งนะคะ แล้วเราก็แทงลงไปที่หลักเดิมนะคะตรงนี้แล้วเกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็ปลดแล้วก็โซ่1อันนี้เป็นดับเบิลโครเชต์นะคะแทน3โซ่นะคะปกติถ้าเราถักดับเบิลโครเชต์ในหลักแรกเราจะแทนถัก3โซ่นะคะอันนี้จะแทนด้วยการถักแบบนี้นะคะซึ่งจะทำให้ไม่มีช่องว่างนะคะระหว่างหลักเสร็จแล้วก็ถักต่อได้เลยค่ะตามสีที่เราชอบนะคะเพื่อนๆจะถักค่อมไปที่จำนวนหลักเท่าไหร่นะคะก็ดูตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะในการถักไปเราพยายามเก็บปลายไหมไปเลยให้เรียบร้อยนะคะแล้วเวลาที่เราตัดตัวปลายไหมนะคะเพื่อนๆใช้ไฟแช็กลนปลายไหมไว้นิดนึงนะคะเพื่อไม่ให้ตัวด้ายเขารันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวชิ้นงานเราจะเสียนะคะ ตรงนี้นะคะเดี๋ยวจ๋าจะถักให้พยายามถักค่อมระหว่าง2สีล่างนะคะตรงนี้สีใหม่เราก็จะถักค่อมเสร็จแล้วเราก็ถักเปลี่ยนสีไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเดี๋ยวยายจ๋ามาจบให้ดูอีก1แถวนะคะอันนี้นะคะมาจบให้ดูอีก1แถวเพื่อนๆก็ดูนะคะหลักดูหลักให้ครบนะคะอย่าหลงนะคะเพื่อนๆดูหลัก ถักให้ครบหลักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีผลตอนที่จะถักปิดแถวสุดท้ายนะคะที่เราจะต้องรวบห่วงนะคะ อันนี้เราก็เหมือนเดิมค่ะ พอเราจบเสร็จแล้วเราก็สลิปสติชกับหลักแรกนะคะ อันนี้จะจับเปลี่ยนนิดนึงนะคะ มาเริ่ม มาเปลี่ยนสีที่ตรงยังไม่ได้จบแถวนะคะมาเปลี่ยนสีตรงนี้ก่อนเสร็จแล้วถึงจะเอาสีที่เปลี่ยนตรงนี้นะคะไปเลื่อนห่วงจบแถวนะคะเสร็จแล้วก็ถักต่อได้เลยนะคะตามปกติค่ะแล้วก็ถักแถวใหม่ขึ้นได้เลยนะคะหลักที่1ค่ะ1โซ่แล้วก็ถักหลักละ1ครั้งไปได้เลยค่ะจำนวนหลักตามที่ชอบเลยนะคะเลือกสีสันเพื่อนๆจัดสีได้เองเลยนะคะตามที่เรามีนะคะสำหรับตัวปลายเชือกถ้าเพื่อนๆอยากถักจริงๆแต่อาจจะยังไม่มีปลายเชือกนะคะเพียงพอเนี่ยจากมีเห็นเขามีแบ่งขายไว้เขาทำแล้วเขาก็ขายเป็นชุดๆไว้นะคะเดี๋ยวถ้ามีเนี่ยจะมีเจอจะมาแนะนำให้ร้านค้าให้อีกทีหนึ่งนะคะอันนี้ก็ถักไปได้เรื่อยๆเลยนะคะเพื่อนๆถักต่อได้เลยนะคะอันนี้จัดสีตามชอบได้เลยนะคะเดี๋ยวจะถักไปจนถึงแถวที่17นะคะอันนี้เวลาที่จบแถวเพื่อนๆต้องมาต่อสีนิดนึงนะคะแล้วก็ถักไปถึงแถวที่17นะคะหรือจะไม่ต้องสูงเท่ายายจากก็ได้นะคะถ้าชอบทรงเตี้ยเมื่อมาถึงตรงนี้นะคะอันนี้ยายจ๋านับขึ้นมาจะอยู่ที่แถวที่17นะคะในส่วนของตัวกระเป๋านะเสร็จแล้วทีนี้ตรงแถวที่18นะคะเราจะมาถักลดจำนวนหลักลงเพื่อให้กระเป๋าเขามีลักษณะจับจีบได้นะคะยายจ๋าจะใช้ตัวสีที่ถักก้นกระเป๋านะคะมาถักปิดในส่วนของขอบกระเป๋าข้างบนนี้นะคะเราเริ่มหลักตรงไหนก็ได้นะคะยายจ๋าจะมาเริ่มหลักที่ด้านข้างนะคะหลังจากที่เราเก็บปลายไหมของแถวที่เราผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราจะไม่เปลี่ยนสีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาตั้งต้นใหม่นะคะหลักที่1นะคะถัก1ครั้งนะคะดับเบิลโครเชต์ส่วนหลักที่2และ3นะคะเราจะถักแบบรวบห่วงพร้อมกันนะคะ
ถักลงไปค่ะแล้วก็ปลดแค่2ห่วงก่อนค้างไว้1ห่วงในเข็มแทงหลักถัดไปนะคะเกี่ยวไหมมาแล้วปลด2ห่วงเหลือไว้1เหลือ3ห่วงในเข็มปลดพร้อมกันค่ะลักษณะที่ได้นะคะก็คือ2หลักรวมเหลือ1หลักตรงนี้นะคะจาก2เหลือ1เราก็ถักวนไปได้เลยค่ะซ้ำแบบนี้นะคะหลักที่1เราถัก1ครั้งนะคะแล้วเราไปรวบห่วงพร้อมกันในหลักที่2และหลักที่3ค่ะเดี๋ยวจะถักให้ดูอีก1เซตนะคะหลักที่1ถัก1ครั้งค่ะแล้วเราก็หลักที่2กับ3ร่วมห่วงพร้อมกันนะคะอันนี้เราถักลดห่วงตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยแถวนี้ก็จะทำให้กระเป๋าเราสามารถจับจีบได้นะคะถักวนไปได้เลยค่ะจนจบแถวชุดสุดท้ายนะคะจะต้องเหลืออยู่ที่3หลักนะคะหลักที่1ครั้งแล้วก็เหลืออีก2หลักค่ะรวบห่วงพร้อมกันนะคะสำหรับลายที่ใส่ให้นะคะก็คือ DC แล้วก็คอมมาด้วย2 DC TOG นะคะก็คือรวบห่วงพร้อมกันนะคะแถวที่18ค่ะเสร็จแล้วก็สลิปสติ t ได้เลยค่ะจบแถวนะคะเมื่อเราจบแถวนี้นะคะลักษณะปากกระเป๋าค่ะเขาก็จะมีเหมือนกับจับจีบนะคะเป็นพองๆอันนี้นะคะเหมือนจับเป็นเหมือนขนมจีบได้นะคะที่เหลือค่ะเราจะมาถักแถวขอบนะคะด้วยเปลี่ยนกลับมาใช้ลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะให้ถักลายซิงเกิลโครเชต์ในส่วนของขอบกระเป๋านะคะก่อนที่จะขึ้นเป็นสายกระเป๋านะคะเดี๋ยวจ๋าจะถักลายซิงเกิลโครเชต์ไปทั้งหมดอีกจำนวน4แถวนะคะก่อนขึ้นแถวนะคะก่อนขึ้นหลักที่1ให้ถัก1โซ่นะคะในทุกๆแถวของลายซิงเกิลโครเชต์นะคะให้เพื่อนๆถักต่อไปจนจบได้เลยนะคะทั้งหมด4แถวค่ะแถวที่19ถึงแถวที่22นะคะ ต่อไปเรามาแบ่งหาวิธีแบ่งนะคะหาจุดที่จะถักสายกระเป๋าตรงนี้นะจากตรงนี้ถึงตรงนี้จะอยู่ที่17หลักนะคะเว้นช่วง17หลักส่วนตรงนี้มาถึงตรงนี้จะอยู่ที่18หลักนะคะเพื่อนๆไล่นับนะคะใช้วิธีก็คือพับครึ่งก่อนนะคะหาจุดกึ่งกลางด้านข้างนะคะแล้วนับย้อนกลับมานะคะแล้วก็หาตรง ช่องตรงกลางนะคะจำนวนหลักตามที่ยายจ๋าบอกให้นะคะเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มต้นขึ้นแถวที่จะเป็นสายกระเป๋าแล้วนะคะเริ่มต้นที่ซิงเกิลโครเชต์ค่ะสำหรับสายกระเป๋านะคะความยาวโซ่อยู่ที่35โซ่ค่ะเสร็จแล้วเราก็มาถักต่อได้เลยนะคะในหลักถัดจากที่เราใส่มาร์กเกอร์นะคะเราก็ถักลายซิงเกิลโครเชต์ต่อได้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆถักต่อไปจนถึงจุดที่มาร์กเกอร์ไว้ตรงนี้นะคะสายโซ่แล้วก็ลงจุดถัดไปจบแถวเสร็จแล้วนะคะเมื่อจบแถวตรงนี้เราก็ถักซิงเกิลโครเชต์ต่อมาได้เลยนะคะมาดูวิธีการขึ้นสายกระเป๋าแถวแรกตรงนี้นะคะพอเราถักมาจนถึง
หลักสุดท้ายนะคะก่อนถึงหลักสุดท้ายตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราลงไปก่อนนะคะก่อนหลักสุดท้ายเสร็จแล้วเนี่ยธรรมดายายจ๋าเคยใช้2หลักรวบพร้อมกันนะคะคราวนี้ยายจ๋าเปลี่ยนวิธีนะคะจะเป็นข้ามไปเลยนะคะแล้วไปถักลงบนโซ่นะคะโซ่ที่1เลยเราข้ามหลักสุดท้ายของตัวขอบมานะคะแล้วมาถักที่สายโซ่เลยนะคะด้วยลายซิงเกิลโครเชต์ค่ะเราถักลงไปหลักละ1ครั้งได้เลยนะคะ เราข้ามตรงนี้ก็จะทำให้ตัวมีความโค้งนะคะเสร็จแล้วเหมือนกันนะคะพอมาจบพอเราถักไปตรงนี้มาจบตรงนี้นะคะโซ่สุดท้ายแล้วก็ข้ามโซ่สุดท้ายแล้วก็ข้าม1หลักตรงนี้ไปถักหลักถัดไปนะคะเหมือนกันนะคะทั้ง4จุดเพื่อนๆข้ามให้เหมือนกันนะคะแล้วก็พอถึงแถวที่2นะคะยายจ๋าจะถักอยู่ที่2แถวนะคะตรงลักษณะตรงมุมตรงนี้ข้ามเหมือนกันนะคะ อีกแถวหนึ่งก็ข้ามเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วนะคะยาจ๋าขอรัดขั้นตอนนะคะยาจ๋าถักอยู่ที่2แถวนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการสายใหญ่กว่านี้ก็ถักเพิ่มได้นะคะยาจ๋าถัก2แถวทีนี้เราก็มาจบแถวนะคะเราตัดปลายไหมได้เลยค่ะถ้าเราพอใจที่ความกว้าง2แถวแล้วนะคะเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวเข็มเย็บนะคะมาช่วยเก็บปลายไหมให้เรียบร้อยนะคะเราจะเก็บแบบนี้นะคะเพื่อนๆดูนะคะเราจะแทงไปที่หลักที่2นะคะแล้วก็มาแทงกลับในหลักสุดท้ายตรงนี้แล้วก็ซ่อนปลายไหมไว้ข้างในให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราถักมาถึงตรงนี้นะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะอยากจะฝากเพื่อนๆด้วยนะคะขอกำลังใจนิดนึงนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะถ้าชื่นชอบนะคะพร้อมกับกดแชร์ให้ด้วยนะคะส่วนเพื่อนใหม่ค่ะถ้าเพิ่งเข้ามาติดตามนะคะและรับชมมาถึงตรงนี้นะคะเพื่อนๆชื่นชอบในผลงานนะคะช่องยายจ๋านะคะก็อย่าลืมกดติดตามนะคะพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ทีนี้ในขั้นตอนต่อไปนะคะยายจ๋าจะแนะนำในเรื่องของการติดกระดุมสอยแบบนี้นะคะ4 4 4ขาแบบนี้นะคะเป็นการนำไปติดข้างในธรรมดาเลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวยายจ๋ามีแนะนำร้านค้าไว้ให้นะคะในการสั่งซื้อส่วนสายกระเป๋านะคะตรงนี้ใช้คอหมาจิ๋วตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจ๋าจะแยกสอนนะคะไปอีกคลิปหนึ่งนะคะเป็นคลิปสั้นๆในการถักสายกระเป๋านะคะสำหรับสายกระเป๋านะคะอันนี้ตัวกระเป๋าเดี๋ยวจ๋าติดให้เรียบร้อยแล้วนะคะตรงนี้ไม่ติดโชว์นะคะเพื่อนๆน่าจะติดเองได้นะคะไม่ยากค่ะเป็นการสอยติดกระดุมธรรมดาเลยค่ะส่วนสายกระเป๋านะคะอันนี้เรียกลายตะขาบนะคะแต่เป็นลายตะขาบใหญ่นะคะที่จะสอนเดี๋ยวมีคลิป เป็นคลิปสั้นๆแยกไว้ให้นะคะเป็นคลิปถัดไปเลยนะคะเพื่อนๆสามารถตามไปดูได้เลยนะคะเมื่อเสร็จแล้วนะคะหรือถ้าไม่ต้องการสายยาวก็ข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะคะถ้าจะใช้แต่เฉพาะสายสั้นสายถือนะคะถ้าสายยาวเราชอบเราก็เอามาคล้องแค่นี้เองค่ะไม่ชอบเราก็ปลดออกนะคะถักเผื่อไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวยายจ๋าวัดขนาดให้ดูค่ะ ความกว้างของตัวกระเป๋านะคะ จะอยู่ที่ประมาณ27เซนค่ะ ส่วนความสูงนะคะวัดจากตรงขอบกระเป๋าในส่วนของใต้สายตรงนี้นะคะ ไปจนถึงแถวแรกนะคะก้นกระเป๋านะคะจะอยู่ที่ประมาณ18เซนค่ะขนาดกำลังดีค่ะ ความกว้างตรงนี้นะคะเพื่อนๆสามารถใส่ของได้เยอะมากเลยนะคะข้างในตรงนี้
ปากแคบลงมาแต่ตรงก้นจะกว้างนะคะ โทรศัพท์มือถือนี่ใส่ได้สบายเลยแล้วยังมีที่เหลืออีกนะคะตรงนี้ ฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะคะ หวังว่าคงจะถูกใจกันนะคะสำหรับแพทเทิร์นง่ายๆใบนี้นะคะนำปลายเชือกที่เหลือมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะเดี๋ยวจะฝากไว้อีก1คลิปนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงถูกใจกันนะคะ